DIY วันนี้มีเมนูขนมปังมาให้สนุกกันค่ะเราจะแต่งหน้าขนมปังให้กลายเป็นพี่เสือแบบน่ารักนะคะ เมนูนี้เด็กๆได้ฝึกทักษะการวาดเส้นด้วยไปดูวิธีทำแล้วก็วัตถุดิบกันเลยค่ะเราจะเริ่มที่ตัดแบ่งครึ่งขนมปังนะคะให้มีขนาดเท่านี้ค่ะนำช็อกโกแลตที่ละลายแล้วมาวาดเป็นเส้นนะคะวาด3เส้นแบบนี้ถ้าใครไม่สะดวกใช้ช็อกโกแลตหรือช็อกโกแลตคอมเพลด์นะคะก็ใช้ช็อกโกแลตซอสก็ได้ค่ะพอวาดเส้นตรงเสร็จนะคะก็มาวาดวงกลม2วงค่ะเราจะทำเป็นตานั่นเองเติมจมูกและปากค่ะวาดหนวดทั้งสองข้างแค่นี้ขนมปังของเราก็กลายเป็นพี่เสือแล้วค่ะครั้งหน้า Kids DIY จะมีเมนูไหนมาให้สนุกกันอีกนะคะกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งเพื่ออัปเดตคลิปของเรานะคะ